วัสดีครับพบกับช anel แคดง่ายๆสไตล์นายแมนนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะเอาวิธีแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ใช้โปรแกรม AutoCAD อยู่นะครับแทบจะทุกเวอร์ชันเลยนะครับเอามาฝากทุกคนกันนะครับสำหรับปัญหาที่ผมจะนำเสนอทุกคนวันนี้นะครับก็คือเจ้าแท็บเมนูบาร์เนี่ยครับข้างบนเนี่ยครับที่มันหายนะครับสำหรับคนที่เขาเป็นแคดคือเทพๆแล้วนะครับปัญหาแค่นี้คงเป็นปัญหาเล็กน้อยสำหรับเขานะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่นะครับคนที่หัด AutoCAD ใหม่แค่นี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับก็คือจะใช้งานก็ไม่รู้จะเรียกมันขึ้นมายังไงนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีให้เราจะทำยังไงจะให้แท็บเมนูบาร์ของเราขึ้นมาโชว์ตรงนี้นะครับสำหรับวิธีที่ผมนำเอามาฝากทุกคนวันนี้นะครับมี2วิธีนะครับวิธีแรกนะครับก็ไปที่แท็บคอมมานด์ไลน์นะครับพิมพ์คำว่าเมนูบาร์นะครับ Enter นะครับแล้วก็1แล้วก็ Enter นะครับแท็บเมนูบาร์ก็จะขึ้นมาให้เราใช้งานได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวผมจะซ่อนมันไปก่อนนะครับสมมติว่าเราทำมันหายนะครับต่อไปนะครับวิธีที่2นะครับที่ผมจะมาบอกทุกคนกันก็คือไปที่แท็บข้างล่างนะครับ Workspace นะครับคลิกมันขึ้นมานะครับแล้วก็เปลี่ยนหน้า Workspace ของเราไปที่ 3D Basic นะครับหรือว่าจะไปที่ 3D Modeling ก็ได้นะครับอันไหนก็ได้ในหน้านี้เสร็จปุ๊บเราก็มาคลิกอีกทีนะครับตรงรูปเฟืองนะครับแท็ก Workspace แล้วก็เราไปที่หน้า AutoCAD Classic ครับนี่ครับแท็บเมนูบาร์มันก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราได้ใช้งานตามปกตินะครับเห็นไหมครับการโชว์แท็บเมนูบาร์ง่ายนิดเดียวครับเพื่อนๆที่เจอปัญหาก็ไม่ต้องกังวลนะครับสามารถนำวิธีที่ผมแนะนำเอาไปใช้ได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นำทริคเล็กๆน้อยๆนะครับการแก้ปัญหาต่างๆสำหรับAutoCADได้มาปั่นเพื่อนๆนะครับโดยแก้ปัญหาต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ